สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะแนนจะพามาทำเมนูน้ำพริกค่ะวันนี้เราเลยมาทำเป็นน้ำพริกปลาดุกฟูค่ะเป็นเมนูที่จะทานกับข้าวก็ได้ทานเล่นก็ได้นะคะค่ะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเรามาแกะเนื้อปลาดุกกันก่อนนะคะเราจะใช้แต่เนื้ออย่างเดียวนะคะเราจะไม่เอาส่วนหนังต้องพยายามอย่าให้ติดส่วนหนังนะคะเพราะว่าพอเอาลงไปทอดเนี่ยเดี๋ยวมันจะกระเด็นนะคะค่ะตอนนี้นะคะเราก็แกะตัวเนื้อปลาดุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะค่ะหลังจากเราแกะตัวเนื้อปลาดุกเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอามาตำค่ะเพื่อที่จะให้ตัวเนื้อเนี่ยมันฟูขึ้นมานะคะเวลาเอาไปทอดเนี่ยมันก็จะได้ฟูสวยงามนะคะในการทำให้ปลาดุกฟูนะคะอาจจะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงก็ได้นะคะเพื่อช่วยให้มันขึ้นฟูมากขึ้นนะคะพอเนื้อปลาฟูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปพักเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อให้มันแห้งขึ้นกว่านี้นิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากที่เราตำเนื้อปลาดุกเสร็จแล้วนะคะเราจะมาเริ่มทอดตัวปลาดุกฟูกันค่ะตอนนี้เราก็ทอดปลาดุกฟูเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของการผัดน้ำพริกปลาดุกฟูนะคะเริ่มจากใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะนำด้วยน้ำปลานะคะน้ำตาลปี๊บค่ะน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะเสร็จแล้วเราจะเคี่ยวนะคะให้ตัวน้ำมันข้นนะคะเริ่มเหนียวข้นนะคะเราจะใส่ในส่วนของอันนี้จะเป็นหอมเจียวกระเทียมเจียวแล้วก็พริกแห้งทอดนะคะที่เราเอาไปปั่นรวมกันเอาไว้แล้วนะคะใส่ลงไปเลยค่ะตามด้วยปลาดุกฟูที่เราทอดเอาไว้นะคะใส่ลงไปเลยผัดให้น้ำนะคะตัวน้ำเนี่ยเคลือบไปกับตัวปลาดุกฟูกับพริกนะคะตอนนี้ตัวน้ำพริกปลาดุกฟูของเราก็เริ่มแห้งแล้วนะคะเราก็ใส่ตัวใบมะกรูดทอดลงไปค่ะเพิ่มความหอมเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูน้ำพริกปลาดุกจะทานเล่นๆก็ได้หรือว่าจะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ดีนะคะสำหรับวิธีทำก็ง่ายมากๆนะคะสำหรับสูตรและวิธีการทำสามารถไปติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั่นไปก่อนสวัสดีค่ะ